ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากีชาแนลแนวจ้าเราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษจากน้องเป๊ปจ้าคุณบัญชรคนนี้แหละที่ขึ้นมาขัดจังหวะเราทุกครั้ง ทุกที่ ถูกร้อยเอาบาทเดียวทุกคนพูดหมด อย่างงี้ คลิปแฮงเกอร์ตลอดชีวิตตลอด โอ้เดี๋ยวว่าอย่างพี่แต่ตอนมาเซนินหนูขำคือที่แบบเหมือนไอ้ฮับหรือใครไม่รู้แบบพี่ฉันไม่รู้ ชื่อมาแล้วมันโทรนี้อีพีนี้ไม่อยากจะเมาส์เลย จะทุบอย่างเดียวใช่ไหม เรื่องนั้นอันนี้เอางี้แล้วกันเมาส์ ไม่ถึง เมาส์ EP นี้กรุบแล้วก็เราก็มาพูดคุยกันกับผลงานของน้องเป๊กด้วย เพราะไม่ได้เจอกันนานมาก ใช่ ถึงจะเขาอยากให้เมาเรื่องซีรีส์แหละหนูก็เมาได้มั้ย เอา ฟังอยู่แล้ว เมาไปบ้างแล้วนิดนึงใน React เรียนช็อตก็ได้ แทบไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะ ไม่แต่ว่าเป็นบางทีดูซีรีส์แล้วมันอาจจะต้องตัดไปตอนที่เราเมาไงอันนี้เราก็เลยมาเมากันใหม่ละกัน แต่ว่า ก่อนจะไปถึง น้องเป๊ปเริ่มใจสั่น เราจะเริ่มจากสิ่งไหนดี เอาเรื่องจากสิ่งนี้ก่อน สาเหตุที่ต้องบอกเลิกอันนี้เอาตรงๆนะใน EP 9เนี่ยขัดใจเอาใหม่ ไม่ถามแล้ว เพราะมีเจฟเฟยมาบทเจฟเฟยมาเสมอทำให้แบบว่า เข้ากันไปละได้ ขอบคุณพี่เฟย ใช่ไหมเราพูดกันโดยรวม EP 9รู้สึกยังไง จริงๆเราจะถามหนูก็ถามว่าโดยรวม EP 9พวกพี่รู้สึกยังไง อันนี้เป็นคำถามจากน้องเป๊ปเราว่าEP 9พี่รู้สึกไง ภาพรวมนี่ ก็ดึงดราม่าได้ดี โดยรวมนะดึงดราม่าได้แล้วเราเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมาเวนี้แหละ มันต้องมาประมาณมันต้องมาละมันต้องมาละมันต้องมาละแต่มันต้องมา สักวัน แล้วก็ทำถึงเพราะว่าด้วยความที่เราก็ปูกันมาขนาดนี้แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าปมใหญ่ของกิจก็คือปมเรื่องครอบครัว แต่ว่าแค่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไร ช้อย ตรงนั้นที่เขาเลือก เรา คือความจริงๆมันก็มีสิทธิ์เลือกอย่างอื่นปะวะอะไรอย่างนี้ไม่รู้นะอันเนี้ย แต่ว่าถามว่าโดยรวมอีพีเนี้ย คือผมว่าทำได้ดีในการลากอารมณ์ดราม่าไปถึงจุดนั้น แล้วเราก็มีส่วนร่วมไม่งั้นเราจะไม่เคืองโกรธขนาดนี้ เราโกรธเหรอ เฉย ที่คนดูไม่มีอาการอะไร ไม่มี พี่ป๊อปว่าไงป๊อปรู้สึกยังไง ก็มันก็คีแพงเกอร์ตั้งแต่ EP ที่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่า EP นี้มันก็จะต้องมามีความดิ่งแหละ แต่ก็แบบแหมเสิร์ฟมาทุก EP อ่ะก็ไม่คิดว่า EP นี้มันจะไม่มีเลยเออ เขาก็เสิร์ฟฉากเต้นนี่แล้วไง เขามีเรือผีอ่ะ นิดหนึ่ง ที่ประทับ เอ ใจ อมันก็เป็นบทที่เรียกว่ามันก็นะตามลายของสตอรี่แล้วมันก็ต้องถึงตรงนี้แหละมัน ตอนนี้คือ ใคร EP แม็ก 9แล้วเนาะ มัน EP พร้อม 9 12 แล้ว ใช่ป่ะนั่นแหละมันก็คือมันต้องมาประมาณนี้แหละ ใช่ซึ่งก็ถ่ายได้ดี acting ก็ต้องพูดถึงแล้วความบาลานซ์ของการวางอารมณ์อ่ะก็โอเค คือมีแบบพ่อมาตัดดิ่งเพื่อนมาเซิร์ฟไอ้นี่ดิ่งเพื่อนมาเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย แม่มา แล้วชอบสุดคือการที่เอาสกายกลับเข้ามาครับพี่คิดว่าไง โดยมาแบบ แบบ แม่ซื้อด้วยคุยกันเป็นแบบแม่ซื้อ แล้วไอ EP นี้ก็คือไม่ใช่แค่แม่ซื้อสกายแล้วกิจยังคุยกับแม่ซื้ออีก คือมันแบบ เดี๋ยวก่อนเราคุยกันได้ใช่ไหม คือมันมีความดิ่งแต่ว่าในความดิ่งอ่ะ มันก็รู้สึกว่าไม่ได้ถูกทิ้งดิ่งแบบพังอ่ะ เพราะว่าแต่ละคนมันมีคน คนคอยโอบ มีคนคอยพยุงอยู่ อย่างคำว่าแม่ไงเฮ้ยลูกมีอะไรก็แค่กลับบ้านนะคำนี้สะเทือนนะใช่ แล้วกับการที่สกายพี่คิดว่ายังไงอ่ะ คือแม้แต่คนที่โดนกระทำรุนแรงมากนะในเรื่องอ่ะ การโดนฆ่าเอาอวัยวะนี่คือมันต้องทำตอนยังมีชีวิตอยู่นะถึงจะเอาไปใช้ได้นะโหดมากกับการที่เขาไม่ได้ถูกทิ้งเหมือนกันอ่ะมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบ มันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันเสริมเรื่องมากๆคิดว่า EP นี้ไปได้ จ ดี ริง มาก จริงๆอันนี้แอบบอกเฉยแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นนะจริงๆตรงรูปสกายอ่ะมีการเอาไอ้ตัวปกติพี่เห็นตรงบอร์ดป่ะว่าการที่ใครได้เบอร์ 1เราจะมีถ้วยรางวัล
หนูเอาถ้วยรางวัลอันนั้นน่ะมาแปะที่รูปของเขาด้วยนะแล้วก็หลังจากนี้ไปถ้าจริงๆมันเห็นมันถูกเขียนอยู่แล้วมันถูกทำไว้อยู่แล้วคือเราเอาไอ้ถ้วยรางวัลเบอร์หนึ่งนั้นน่ะมาติดไว้ที่สกายแล้วตรงบอร์ดตรงนั้นน่ะใครได้ที่หนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นแค่แบบมันเป็นรูปเป็นรูปดาวเป็น คือจะไม่มีใคร เพราะเรารู้สึก ได้ ว่าใช่ยังไงก็ให้ ต้องให้เขา สกายเป็นเบอร์หนึ่งแบบต่อไปเลย ก็คือเป็นแม่ซื้อของมูลนิธิเป็นแม่ซื้อของมูลนิธิเอาล่ะถึงตาพี่บ้างล่ะเอาพี่เอาตรงๆเอาตรงๆแล้วกัน คือพี่รู้สึกว่าเขาคือถ้าพูดในตามความเข้าใจของไดนามิกของบทของเส้นเรื่องโอเคมันต้องมาถึงซีนที่มันต้องมีดราม่าแหละ แล้วก็ดราม่ามันจำเป็นจะต้องเข้มข้น เพื่อที่จะขยายเอฟเฟกต์ทั้งความรักหลังจากนี้แล้วก็เงื่อนไขของตัวละครที่มันจะทำให้รู้สึกว่า เอ้ยมันต้องชัดในบางกรณี แล้วก็มันจะต้องไม่ชัดในบางกรณีอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าเรางงกันว่า การตัดสินใจมันมีได้เป็น100 อย่างทำไม มีร้อยเหตุผล ไอ้นุ่มอยู่ๆก็เลิกกันเถอะเนี้ย คนนี้ถ้าจะไปแต่ก็ โธ่อะไรอย่างนี้เข้าใจได้ได้ครับแล้วก็คือความเข้มแข็งของตัวละครอย่างพ่อครอบครัวอย่างเงี้ยมันงัดง้างกับทุกเหตุผลได้อย่างเข้าใจได้แล้วก็มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ตัวละครตัวเนี้ย ตัดสินใจที่จะทำแบบนี้ อันนี้คือถ้าพูดตามเส้นเรื่องเนาะแต่ถ้าพูดตามความเป็นแบบมนุษย์ขอโทษ ไม่หมั่นตัวละครหรือหมั่นพุ่งกับ มันตัวละคร ถ้าเป็นละครเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วคือพี่รู้สึกอย่างนี้คำเนี้ย เราจะได้ยินใน EP นี้แน่ๆแต่วิธีการใช้จังหวะของตัวละครอย่างที่น้องเป๊ปใส่มา มันไม่เป็นปกติที่ซีรีส์วายมันทำคือมันมี differentiate ที่ชัดเจนมากๆเพราะน้องเป๊ปจะเร่งน้องเป๊ปคือเท่าที่พี่สังเกตนะคือน้องเป๊ปจะเร่งสปีดให้คนดูเดาได้ แต่กูจะปล่อยก่อนที่คนดูจะไว้ใจคนดูปุ๊บแล้วก็จังหวะมันจะเป็น1 2 3แล้วไปโปะ คนร้ายก็คือเขา คนร้ายคือคนนี้ค่ะ คือด้วยความที่สปีดมันมาเร็วมาก มันเร็วพี่รู้สึกว่าเอาตรงๆคือมันช็อกส่วนตัวนะแล้วยิ่งเป็น คิดว่าจะเกิด ถูกไหมแล้วมันช็อกจริงแล้วคือหนึ่งคือเราช็อกจากสปีดที่มันมาเร็วกว่าปกติ อันที่สองคือบทมันแรงจนกระทั่งมันจะใช้คำที่มันกระชับแล้วกระแทกเราเลิกกันเถอะมันนึกออกไหม มันคือคำสุดท้ายแล้วนะที่เราต้องพูดเรื่องปกติไม่แล้วก่อนหน้าเนี้ยคือเขาเพิ่งจะพูดเองไงว่าเรามาเปิดตัวไหมนี่ไงมันเลยแบบสร้างความแบบเฮ้ยกำลังขึ้นรถไฟขาขึ้นมันเป็น expected ที่ ลง unexpected เดียวกับพี่ ก็เลยลงลิฟต์กับพี่เฟยไปเลย แล้วเดี๋ยววันนี้คลิปนี้น้องเป๊ปก็จะลงลิฟต์ไปเป็นการถ่ายไม่คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าวิธีการเร่งปฏิกิริยาด้วยสปีดแบบนี้กับคำพูดที่มัน impact ขนาดนี้พี่รู้สึกว่ามันเอฟเฟกต์มากๆกับคนดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนดูที่เป็นสายวายก็มาเอาตรงนี้ก่อนเอาคนดูสายวายก่อนเพราะว่าคนดูสายวายมันยังไงหลักใหญ่ใจความของมันคือตัวละครหลักของเขาเลิกกันไม่ได้นึกออกไหมแล้วมันมี EP นี้ที่มันชัดเจนมากว่าเราเลิกกันเถอะด้วยคำพูดด้วยแล้วก็ด้วยวิถีของการโกหกของตัวละครไม่ใช่โกหกเอาเป็นว่าเรื่องที่จะไม่พูดความจริงนะอุตส่าห์ไม่ใช้คำว่าโกหกแล้วนะเสียงในหัวมันเร็วไปนิดนึงขออภัยคือพี่รู้สึกว่าทุกอย่างเอาตรงๆมันเป็นถ้าเล่นเมื่อก่อนนะสักประมาณแบบ3 ปีที่แล้วพี่ว่าโอ้โหโดนแหกแน่ EP นี้ต้องเป็นโดนแหกแบบมหาการก็ต้องมีรถดับเพลิงถูกเพราะว่าขนบคืออาจจะมีเผลออาจจะไม่มีรถดับเพลิงอาจจะเป็นรถน้ำมันจอดหน้าบ้านนึกออกปะพร้อมเผาจริงที่มานั่งอยู่ตรงนี้คือในฐานะผู้กำกับไม่ได้มาจะดีเฟนซ์อะไรด้วยนะพี่ไม่หนูพูดจริงๆว่าหนูรู้สึกว่าทุกครั้งคือจริงๆหนูต้องยอมรับว่าเราเองเป็นคนที่พอมันทำในทุกเรื่องเราชอบการตั้งแต่ตอนเราทำเรื่องแล้วเราชอบการพูดคุยกับทุกคนหรือจริงๆแล้วอย่างที่บอกยิ่งหนักมันจะสนุกต่อเมื่อคนดูจะรีเลทกับมันได้หรือแม้กระทั่งอันนี้หนูรู้แหละว่ามันเป็นช้อยที่หลายๆครั้งที่เราไม่ได้เลือกเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายหนูเชื่อว่าคนรีเลทกับมันได้เพราะว่าเราก็ยังทำซีรีส์วายบนพื้นฐานของไลฟ์ถูกคืออย่างนี้เลยแล้วเมื่อกี้ที่พอพี่บอกว่าสามีเราโดนแหกแน่หนูก็รู้สึกว่าแบบแต่ถ้าถามหนูพูดเหมือนในอัพจะโดนด่าว่าแต่ถ้ายอมต่อไปก็จะทำเหมือนเดิมเพราะว่าอย่างนี้ต้องรู้ก่อนว่ามันจะมีหนูเองพอมาทำซีรีส์วายมีหนูรู้ว่ามันมีขนบบางอย่างซึ่ง
แต่ส่วนใหญ่หนูพยายามจะไม่ล้ำเรื่องศีลธรรมอะไรอยู่นี่อันนี้ที่เป็นที่เรารู้สึกว่าเป็นประจักษ์เนาะแต่ว่าในส่วนของถ้าเรื่องของการเจ็บปวดของตัวละครหรือการเรียนรู้ของตัวละครเราต้องไปต่ออ่ะหนูยอมรับตรงๆว่า เรายังอยากให้ตัวละครเราเป็นคนปกติ เป็นมนุษย์ คือมัน เข้าใจพี่ได้หนูแล้วหนูเข้าใจที่พี่บอกจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าแต่ช้อยส์ตั้งแต่ตอนที่ไอฉากเลิกกันอ่ะพี่รู้ไหมว่าตั้งแต่ทีมงานอ่านรอบหนึ่งนักแสดงอ่านรอบหนึ่งทุกคนแม่งแบบโอ๊ยอย่างเงี้ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบคือเพราะว่าสุดท้ายแต่หนูแล้วตอนที่เราอ่านกับทุกคนอ่ะเราก็ดูรีแอคทุกคนไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะเรารู้ได้เลยว่าพวกลิทูไอรันทูไม่อย่างนี้ขึ้นลิทูกับหนูว่าลิทู2 รอบคือนักกับทีมงานอย่างเดียวเพื่อทำกันบ้านกันด้วยแล้วก็เอานักแสดงไว้เพื่อลิทูด้วยอย่างเงี้ยก็จะดูรีแอคของคนที่ต้องเล่นคนที่ทำงานด้วยเหมือนกันว่าแต่ไม่ว่าจะวงไหนก็ตามนะต้องมีโอ้ยจบตอนเนี้ยเหมือนหนักกว่านี้อ่ะของพี่เจอเห็นชื่อหนูแล้วทุกคนจะแยกวงอันนี้เหมือนกันผ่านจบตอนป้าเบกไม่ใช่อย่างนี้จริงทุกคนจะหรือแบบคือหลายๆมันแล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าในยิ่งบนโต๊ะถ้าเราดูกันหลายคนอ่ะมันจะมีทีมใครทีมมันอย่างชัดเจนในแต่ละคนน่ะพี่หนูเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละแม่งคือประชาธิปไตยในหนังของกูจริงๆนะมันทำอะไรไม่ได้คืออย่างที่บอกแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่หนูพูดแล้วพี่คือหนูต้องพูดตรงๆว่าจริงๆณบนโต๊ะเนี่ยหนูแทบจะเป็นอัยการหรือว่าเป็นทนายความฝั่งกฤษซะด้วยซ้ำแล้วว่าทุกคนน่ะจะเข้าใจฝั่งน้องภูมิหมดเลยฝั่งวายุเข้าใจได้ไม่เข้าใจกฤษแน่นอนหมายถึงเปอร์เซ็นต์ในการที่คนไม่เข้าใจเยอะกว่าจริงก็จริงเพราะก็เหมือนอย่างที่หนูพูดเมื่อกี้แหละว่าถามว่าหนูไม่ได้เห็นด้วยกับดอก100%เพราะถ้าถามว่าถ้าให้เราเป็นถ้าหนูคิดว่าหนูเป็นกฤษหนูอาจจะไม่ทำอย่างนี้แต่เราพูดในฐานะที่เราไม่ใช่ไงเราจะรู้สึกว่าพอเราเป็นคนนอกแล้วเราเห็นวิชั่นต้องกว้างขนาดนี้แบบโอ้ยมันก็เป็นเรื่องอย่างนั้นไม่พากันหนีแม่งเลยเอาอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะมีช้อยที่ดีกว่าแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอหนูทำในเรื่องหนูเราถูกการคุยกับตั้งแต่คนเขียนบทเหมือนกันว่าเฮ้ยเราทำข้อแบบเนี้ยจริงถามว่า make sense ไหมพอเราพูดกันในฐานะผู้ใหญ่พี่ว่าถ้าเอาจริงๆเราเป็นกฤษแล้วภาวะครอบครัวมันเป็นแบบนี้เราเจอเขาคนที่เป็นความแบบเป็นถังความหวังของครอบครัวเป็นคนที่มันก้าวข้ามออกไม่ได้แล้วรู้ว่าพ่อจะไปทำร้ายแฟนถามว่าเราเข้าใจกฤษไหมเข้าใจหมดเลยถามว่าเป็นเพราะว่าเราต่างประสบการณ์ว่าเราเคยเจอเพื่อนหรือใครสักคนที่เรารู้ได้ว่ามันเจอกรงนี้อยู่แล้วเราไม่ได้เห็นด้วยกันหรอกแต่อย่างที่บอกพี่ว่าหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นคนฉลาดทุกครั้งในการที่เราเจอปัญหาได้ไม่หวะอะไรอย่างเงี้ยรับคนนอกมันก็แค่ทำแค่มันพูดง่ายไงแล้วถึงบอกว่าจริงๆในช้อยที่กฤษเป็นอ่ะแล้วเขาเลือกแบบเนี้ยก็ปฏิเสธไม่ได้เอาจริงๆในทุกคนนะเราก็รู้ว่าช้อยนี้มันเป็นจริงว่ะคือเขาจะช้อยนี้มันมีถามว่ามีจริงมันก็มีเว้ยอะไรกันรู้อะไรกันแต่มันก็หงุดหงิดที่มันทำไมต้องมาเกิดกับกิ๊กอย่างนี้เลยวะแล้วแบบฉันคือเราก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมก็พลาดมาแล้วครั้งหนึ่งไงครั้งนี้ก็ลุกขึ้นยืนซีอย่างเงี้ยแบบรักใช่ปะทุกคนก็ต้องมีฟิลเดย์แต่ก็ไม่แน่คือนักแสดงความของกรีนไม่แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะคือยิ่งคนในเจนอย่างเราจะอยู่ในกรอบค่อนข้างเยอะแล้วคนที่ตัดสินแบบนี้โตมาแบบนี้มันมีจริงในสังคมเมื่อกี้หนูถึงบอกพี่ไงว่าถ้าเอาจริงๆถ้าเกิดกฤษโตจริงอ่ะป่านนี้มันคงบอกแม่กล้าบอกแม่ด้วยซ้ำป่านนี้เปิดตัวไปนานแล้วเปิดตัวเป็นคือเปิดตัวแล้วด้วยหรือแม้กระทั่งบอกก่อนหน้าวายุคงจะเปิดไปแล้ว3 คนนะหรือไม่ก็แบบแม้กระทั่งบอกแม่ว่าผมไม่ได้ชอบกินมันฝรั่งมันยังไม่พูดเลยพี่ก็จะว่าฉะนั้นแบบเขาเองยังขนาดมันเลยรู้ทั้งรู้ไม่ได้ชอบครอบครัวไม่ได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเอาหนักกว่านั้นนะหนูแค่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ใช่ว่าพ่อเขารู้ว่าพ่อแม่รักเขาด้วยนะแต่รู้ว่ารักแต่ก็มันก็พูดไม่ได้อีกมันเป็นครอบครัวที่อย่างที่บอกว่าถ้าจริงๆเห็นอย่างเงี้ยทุกคนจะบอกว่าเกลียดพ่อมากเกลียดแม่มากเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ชอบแบบพ่อแม่อย่างนี้เหมือนกันแต่ถามว่าหนูว่าในฐานะกฤษรู้ว่าครอบครัวไม่ได้ดีแต่ก็รู้ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นคนเลวสำหรับเขาอ่ะถ้าเอาแบบลึกๆเขาหวังดีแหละใช่แต่หวังดีแต่การกระทำผิดใช่นั่นแหละมันเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถบรรยัติงานได้ในการที่แบบว่าหวังดีนะอย่างเงี้ยนอกมาเอาก็จริงบางทีอ่ะเอาง่ายๆคือจริงๆแล้วอ่ะพอเรา
พอเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเราเข้าใจตัวละครพ่ออย่างที่สุด เพราะว่าในในเจนที่พี่เจอมา หนู อยู่ ว่าจะ ร่วม ว่า เจ จะ น ไม่อยากจะเข้าใจ โอ้โหมหา เป็น ศาล ตำรวจค่ะ ทุกอย่างเป๊ะหมด อุ๊ย เป๊ะเลยเป๊ะเลยเล็งเลยเล็งแบบศูนย์ยิงนี่เป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พอ experience หนูกลัวมากกว่าว่าถ้าเป็นคนดูที่แบบอายุไม่ได้เยอะมากจะเข้าใจ เข้าใจพี่เชื่อว่าเข้าใจเพราะว่าเขาจ สิ่ ริ ง ง เหล่า เรา นี้มันอยู่ในสังคมที่ มันยัง ได้ เห็น ยัง มันยัง มี เห็น ยัง อยู่ มี แล้วมันก็ยังมีอยู่เพราะบางคนเอาเข้าจริงแล้วมันคือลูกอันเนี้ยมันเหมือนกับสภาวะของอย่างตัวละครของกิจอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขามีวุฒิภาวะในทุกสังคม ในทุกบริบทเขาอาจจะมีวุฒิภาวะในที่ทำงานเขาอาจจะมีวุฒิภาวะกับเพื่อน แต่เขาอาจจะไม่มีวุฒิภาวะที่ครอบครัวเขาก็ได้ เพราะว่าก็จริงแล้วคือบางทีพี่ว่าการเจริญเติบโตของมนุษย์อ่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วก็การตัดสินใจการให้ค่าของคำว่า1 2 3 4มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วคำว่าพ่อคำว่าแม่ก็ไม่เท่ากันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เชื่อว่าคือการเติบโตของตัวละครแบบเนี้ยตัดสินใจแบบเนี้ยเข้าใจได้แล้วรู้เลยว่ามันต้องตัดสินใจอย่างนี้แน่ๆเพราะว่าบางทีบางอย่างมันเขาไม่สามารถเติบโตได้ ถ้าเขาตัดสินใจตามแบบเนี้ยในที่มันเป็นอย่างตอนเนี้ย คือเขายังเป็นเด็กสำหรับพ่อแม่เขายังเป็นถุงที่แบบว่าบรรจุความคาดหวังของพ่อแม่ไว้อย่างเต็มเปี่ยม อันนี้คือบทบาทในครอบครัวถูกไหมแต่บทบาท นี่คือบ อื่ ท นอ่ะเขาก็ พอมันเป็นแฟนปุ๊บ อ่า เขาก็ต้องเล่นบทนี้เพราะว่าเขาอยากปกป้องเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรได้มากกว่าที่เขาคิดอีก เพราะเขาน่าจะเหมือนกันนั่นแหละ คนเป็นแม่พี่ก็เชื่อว่าแม่รู้ว่ากิจเป็น อืม แต่แม่ จริงๆ แต่ แม่ แม่ ก็พยายามจะปกป้องได้นิดนึง อืม ตามที่ตัวเองจะมี สภาวะ power นั้น มาก นะ พอ แต่ครอบครัวนี้บริบทนี้ก็ยังเป็นเหมือนกันตรงที่ว่าหมายความว่าคือแม่รู้แต่ก็พยายามมันจะเป็น ไม่แตะ เป็นแม่ในแบบยุคนึงเหมือนกัน อ่า ยัง แม่รู้ แต่แม่ก็ไม่ได้คิดว่าแม่รู้ อืม แม่จะปฏิเสธการรับรู้ของแม่ ถ้าเอาจริงๆ แม่รู้แต่แม่ทำเป็นมองไม่เห็น ใช่คือถ้าเอาจริงๆหนูว่ามันก็เป็นการเนี่ยแหละเป็นเพราะว่ากริดรู้ว่าแม่รู้แต่แม่ก็ไม่อยากพูดเพราะกลัวว่าครอบครัว ถ้าเกิดพูดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกแต่ถ้าไม่พูดมันจะยังไม่แตกเลยมันคือ มันคือการพยุงครอบครัวในแบบของแม่ นี่แหละ อันนี้คือความอดทนของคนสมัยก่อน ทนอยู่ เรื่องตลกก็คืออย่างนี้นะคะบ้านกริดตัวบ้านกริดเองพ่อแม่กริดเองผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเดอะแบกในแบบแบกยศแบกบา แบกทุกอย่าง อะไร ตำแหน่ง ดาว ชื่อเสียงหน้าตาในสั มัน งคม ต่างกับวายุแบกนะเป็นแต่เป็นเดอะแบกแค่เรื่องของครอบครัวการหาเงินไอ้บ้านเนี่ยถามว่าเดอะแบกไหมหนูว่าก็เดอะแบกพี่แต่มันแบกยศแบก เรา ชื่อเสียงแบกอะไรก็ไม่รู้ที่แบบไม่เกี่ยวกับ แล้วมันก็เป็น2 ครอบครัวที่เห็นเจเนอเรชันแกปที่ชัดเจนมากๆคือแบบว่าคืออันเนี้ยคือมันเป็นเจเนอเรชันแบบว่าพี่โตมาจากแบบอย่างเงี้ย X X นี่คือแบบจริงเพราะว่าเอาว่าจริงคือนี่คือลูกของเบบี้บูมเมอร์ที่แท้ถูก ใช่ โอ้ที่แบบอยู่กับ ไม่เข้าใจเลย ต้องอยู่ นะ นาน เจนชัด ไม่เป็นไรแต่ว่า เอาฟังค่ะ ในเมื่อวัยจริงจะเท่าไหร่เราเอาฟ้า แต่ว่าคือนี่แหละพี่ถึงชอบว่าแบบเวลาน้องเป๊ปเล่าอ่ะมันมีท่วงทำนองที่เปลี่ยนไป แล้วก็มันมีลีลาที่เปลี่ยนไปที่มันทำให้ความเป็นขนบวายมันมีชีวิตด้วยการถ่ายทอดของตัวละครมากขึ้นอันนี้บอกว่านี่ชอบจริงๆเพราะว่า ก่อนที่จะทุบใช่ไหม ใช่ มันเหมือนอายุ อันนี้ฉันให้ทำให้ทะเลน้ำเรียบไปก่อนเนี่ยคือชอบลักษณะแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันในความที่พอมันเป็นคนดูเนาะจังหวะที่มันเป็นคนดูมันเฮ้ยแน่ๆมันเฮ้ยแล้วก็ขัดใจมากๆแน่ แล้วก็นิดหน่อย ๆขึ้นนิดหน่อยกัน ไม่นิด ไม่เอาเข้าจริงแล้วมันคือจะบอกว่าไงดีอ่ะ คือเข้าใจแหละแต่มันก็แบบนะ นิดนึง เออ แต่มันถูก ไม่นิด ในฐานะก่อนรู้สึกหนูยินดีมากกับการที่พวกพี่มีขึ้นลง มี react แบบนี้ ใช่ไหม เพราะนี่คือนักออกแบบประสบการณ์ร่วมแล้วก็คือนอกจากเธอจะออกแบบประสบการณ์ร่วมแล้วเธอยังออกแบบอารมณ์ของคนดูให้ได้ด้วย อันนี้คือหน้าที่ อันนี้ ที่ คือ พี่รู้สึก หน้าที่ ว่าเอ้ยน้องเป๊ปทำได้ดี ใช่ ทำได้ดีมาก มุมมองที่อย่างครอบถ้าเกิดสมมติว่าจะมาแบบ ไม่อะไรไม่สนใจทะเลาะกับพ่อฉันจูงมือแฟนเข้าบ้านเลย ไม่ได้เลยนะเรื่องเนี้ยพังเลย มันไม่ใช่อ่ะ ก็ปูมาแบบนี้แล้วเมื่อกี้คุยกันนอกรอบเรื่องของคนที่ทำงานบาร์โฮสอ่ะ อืม เขาเป็นเทอราปี อืม เขาเป็นเทอราปิสทางจิตใจ อืม ทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งคือในมุมมองของผู้กำกับที่จะทำอะไรเรื่องหนึ่งแล้วมีมุมมองแบบเนี้ย เราก็จะได้เสพอะไรแบบนี้ผ่านสื่อเขาก็เราอย่างที่บอกว่าตอนแรกหนูก็กลัว อันนี้จริงๆในฐานะตัวเองนะที่ต้องบอกไว้ก่อนว่า
ขนาดทำออกมา เรารู้ว่าเราคิดอะไรพี่แต่หนูก็ไปเสพไปแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าคนดูเขาจะเข้าใจไหมหรือบางทีเพราะว่ามันเพราะเรื่องหนูไปไวในทางอารมณ์ในทางจริงๆไม่ได้วายอย่างเดียวด้วยโรลเลอร์คอสเตอร์ด้วยสุดสนุกเอง ๆจริงก็จริงก็จริง ซึ่งอย่างแม้ มีความสะใจ แก้สารภาพตรงจริงๆแบบให้สัมภาษณ์ไปที่หนึ่งแล้วว่าหนูแม้ถ้าหนูบอกนักแสดงตอนหน้าเซตหนูต้องบอกน้องว่าเวลาหนูบรีฟความเข้าใจกับเขาเพราะหนูต้องบอกว่าบางอย่างที่ให้ทำที่ไม่ได้กำกับแค่หนูที่กำกับคนดูด้วยซึ่งการกำกับคนดูของหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความสะใจของหนูนะพี่แต่ว่ามันเป็นความสนุกด้วยเหมือนกันเพราะเราก็รู้สึกว่าเราแทนตัวเป็นคนดูว่าเฮ้ยเราจะรีเลทกับมันไหมเราจะไปต่อกับมันไหมอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นแต่อย่างนึงที่เราชอบการดูหนังเราต้องบอกจริงๆตัวหนูเป็นคนชอบเรื่อง Memory of Masuko หนังญี่ปุ่นที่เคยบอกกันหรือว่า Forrest Gump ก็ได้ที่เห็นว่าถ้าพี่สังเกตว่าโครงสร้างของมันคืออะไรโครงสร้างของมันหนังคือ ไม่ใช่ว่าหนักรักเราคือต้องรักตลอดไปพี่แต่หนักมันคือการที่แบบไปเรื่อยๆแล้วฉันยังฟอลโล่ไปกับมันแล้วมันเลยกลายเป็นไลฟ์เป็นเหมือนชีวิตมันเลยสนุกขึ้นเท่านั้นเองอันนี้ก็เหมือนกันคือตอนนี้ที่พูดเรื่องของวายุพี่หมายความว่าตอนแรกเรากลัวว่าคนมันจะรู้สึกว่าทำไมน้อง move on เร็วไปไม่ว่ากลัวคนจะไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้แต่ยพี่เชื่อว่าไม่มีทาง move on หรอกเพียงแค่แบบว่ากำแพงหนึ่งที่มันต้องสร้างขึ้นมามัน แทน คือการป้องกันตัวเองต้องคือจัดความเหงาอะป้องกันตัวเองของเขาก็เหมือนกันทุกคนเดินเข้ามาในสถานที่นั้นน่ะในห้องนั้นน่ะคือทุกคนคือต้องการความทรงจำอุ่นๆมากอดมาโอบกอดเขาในตอนที่เขาเจ็บปวดที่สุดนะมันคือเหตุการณ์แบบเดียวกันกับพี่เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวแบบนี้อยากย้อนกลับไปหาความทรงจำที่สามารถแบบมาโอบกอดหัวใจฉันได้อะทั้งที่ตอนฉันเจ็บแทบตาย พี่ป๊อปทำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า จำไม่ได้จริง เขาไม่มีความทรงจำแล้ว ตอบเอง ตีเรื่องที่เกิดไม่ใช่คือเรื่องที่เกิด เมื่อวานกินอะไรลืมเลยอ่ะ เรื่องที่เกิดชั่วโมงเกิดไปชั่วโมงที่ไร แต่ว่าในความทรงจำอุ่นๆแบบนั้นอะบางทีอะยิ่งเอายิ่งทำร้ายความรู้สึกไป คือมันไม่ทำร้ายความรู้สึกของตัวละครอย่างเดียวนะมันมาทำให้ความรู้สึกของคนดูกันนะที่มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้หนูลูกไปจมคือหนูต้องไปหาคอร์สเรียนว่ายน้ำเพราะหนูจะมาจมอยู่กับอดีตไม่ได้เนอะปะคือมันหรือว่าไปที่หาถังออกซิเจนดำน้ำอะไรก็ได้ไปดำน้ำไปลูกคือมันเป็นความงดงามของความเปราะบางของความเป็นมนุษย์แหละพี่เชื่ออย่างหนึ่งเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้ามนุษย์ไม่เจ็บเลยมนุษย์ก็ไม่มีการเรียนรู้หรอกแล้วพอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมันเกิดบาดแผลเนาะความเจ็บปวดไม่สึกถึงความจขอโทษค่ะแม่กรรมก็มาแล้วชอบในเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันน้องเฟฟในการทำงานกับน้องๆแต่ที่น้องเฟฟพูดเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนอยากรู้ว่าเรื่องนี้กับเรื่องที่แล้วมันต้องมีความต่างแหละแล้วมันต้องสนิทสนมกันมากขึ้นมันมีอะไรกันบ้างไหมอะไรอย่างนี้เมาหน่อยสนิทสนมกันมากขึ้นเพราะเป็นเรื่องที่สองเขาเรียกว่ารู้จักกันมาก่อนแต่ถามว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นการทำงานนี้พี่ไม่ว่าจริงๆหนูว่าเด็กๆมันก็รู้นะไม่ว่าจะรู้จักกันมาก่อนหรือไม่รู้จักกันมาก่อนแต่พอทำงานขึ้นมาใหม่ปุ๊บอะหนูไม่ยอมความกับเขาอยู่แล้วเข้าใจเพราะหมายว่าเรามีเรือธงของเราแล้วใช่ก็เป็นคือ priority เนาะหมายว่าอย่างเช่นพอเรื่องเนี้ยจริงๆตั้งแต่แรกเนี่ยมันถูกคิดว่ารักแห่งสีลมจริงๆไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นอัพภูมินะพี่แต่มันเป็นอย่างแต่สุดท้ายพอมาเป็นอัพภูมิเรายังบอกน้องเลยว่าถ้าเป็นน้องคือความหมายของพี่คือหนูก็มีการคุยกับน้องก่อนว่าการที่หนูจะเล่นเรื่องเนี้ยแต่ละตัวละครมันมีสกิลของแต่ละตัวละครที่อย่างชัดเจนแล้วก็ฉะนั้นพี่ถ้าไม่ได้ตามบาร์สิ่งที่เราอยากได้อะเราไม่ยอมหรอกนะเราจะใช้มุมกล้องชี้ทุกครั้งไม่ได้ถูกไหมตกบอกกันเลยเดี๋ยวซ้ำว่าอันนี้คือที่พูดไม่ได้แบบกันนะหมายถึงว่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าน้องเองก็เป็นนักแสดงที่จริงๆเหมือนกันมันว่าคือมันเพราะว่าเขาอยากเป็นนักแสดงจริงๆแล้วเขาก็รักการเป็นการแสดงพี่เองก็รักกันเป็นผู้กำกับงานของพี่แล้วก็เลยบอกกับน้องมาแหละว่าจริงๆหนูบอกว่าเราเชื่อว่าตัวน้องเองก็ไม่ได้ชอบกับการที่คงไม่ได้ชอบกับการที่ถูกจับยัดอะไรบางอย่างเพราะสุดท้ายจริงๆตัวเขาเล่นงานกับเขาทำงานกับหนูว่าหนูอยากให้นักแสดงทุกคนที่ทำงานกับหนูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือทุกคนจะเห็นว่าทุกคนเป็นนักแสดงที่ดีซึ่งเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็เราบอกน้องแหละว่ามันมีสกิลทักษะของแต่ละตัวละครที่ต้องทำฉะนั้นอยากให้แปลว่าพวกแกทำได้ไหมแบบเรายังคุยแล้วว่ามีอันนี้ทำได้ไหมโยนอันนี้ไปทำได้ไหมต้องบูนะพี่ก็รู้หนูเป็นคนรู้แก่ใจว่าขนาดม้วนหน้ายังม้วนไม่ไหวเลย
มาตัวแข็งไงมาก่อนนะ มันตัวแข็งภูมิเต้นได้ไหม การสนิทกับร่างกายนะ เป็นแดนซ์ไม่แต่ว่าสุดท้ายเราบอกว่าเฮ้ยไม่ว่ายังไงก็ตามเรารู้นั่นนะแต่โอเคแต่ยังไงก็ตามที่มีในการถ่ายทำหนูรู้ทริคในการที่จะช่วยได้แหละว่าทำให้มันเสร็จแต่หนูจะไม่ช่วยตั้งแต่แรกมันต้องเกิดจากตัวเขา พยายามให้เต็มที่ก่อน พยายามให้เต็มที่เพราะแม้ทั้งนักแสดงตัวอื่นที่เราแคสมาก็ทุกอย่างก็ต้องมันเขาทุกคนพยายามเต็มที่แม้ทั้งสิงโต นี่ยังไงสิงโตผ่านการแคสติ้ง สุดยอด คือแล้วช้อยหนูจริงๆคนที่น่าสงสารสุดคือทีมแคสติ้งหนูแต่ว่าไม่เป็นไรเขาชวนหนูมาหลายเรื่องแล้วก็คือทีมเดียวกับการที่หาน้องภูมิเจอ จริง ซึ่งตอนแคสสิงโตเราให้โจทย์เขาไปคือ เราอยากได้เด็กตัวเล็กจริงเราอยากได้เด็กไซส์2 ขวบอ่ะ จิ๋ว2 ขวบที่ตัวเล็กด้วยไม่ใช่2 ขวบตัวใหญ่ ไม่ใช่2 ขวบสมบูรณ์อ่ะอยากได้ตัวจิ๋วอย่างเงี้ยที่เราก็ตามเรื่องก็คือแบบมันอาจจะโอเคมันพัฒนาการมันไม่ได้แต่ก็ต้องเล่นพอได้มันฟังมันก็เงียบเลยเว้ยแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรพี่ก็ทำก่อนมันพยายามมาคอนวินส์สูเยอะมากว่าเอาอย่างนี้ไม่เป๊ะจริงๆแล้วเด็กที่มันเล่นได้เนี่ยมันต้อง4 ขวบขึ้นอันเนี้ยเองจะได้ขดนี่นะมันจะบังคับได้มีบทพูดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยแต่ไอเด็กเองเนี่ยถ้ามันต่ำกว่า4 ขวบอ่ะมันจะการแสดงไม่ได้เราจะถ่ายเช้านะคำตอบของน้องเป๊ปคือกูจะเอาคนนั้น ไปหา2 ขวบตัวเล็กมาแล้ววิธีการของแคสติ้งหนักกว่านั้นคือเขาก็เลยไปหาเด็กมันใช้คำนี้เราชอบมากเด็ก3 ขวบที่ตกรุ่นเลิศแล้วคือเป็นอย่างนั้นจริงๆคือขนาดคุณแม่น้องยังบอกเลยคืออย่างเจ้าไลก้าหรือน้องที่มาแคสคือเป็นเด็กอายุ3-4 ขวบยัง3-4 ขวบต้องสูงกว่านี้พี่ต้องตัวใหญ่กว่านี้แต่เป็น3-4 ขวบที่ตกรุ่นคือแบบว่าหมายถึงว่าในตามเกณฑ์เขาได้ตัวเล็กกว่าในรุ่นเดียวกันมันไปหาสิ่งนี้มันเลยทีมแคสใช้คำนี้แล้วมันก็ฉลาดนะเพราะมันพูดเลยว่าเข้าใจครีเอทีฟตั้งแต่ยันทีมแคสติ้งเลยนะจริงๆจะแอดจะกำกับไงนะ2 ขวบไม่เหลือไปไม่รู้ไม่มีทรงพูดมันไม่มีพูดไม่ได้จะอยู่นิ่งไหมก่อนจะอยู่นิ่งไหมก่อนมันก็เลยไปหา3 ขวบหรืออะไรก็ได้4 ขวบที่ตกรุ่นมาแล้วฟิลอย่างนั้นบ้างก็เลยบอกว่าโอเคเราแค่พยายามแบบโอเคตอนที่แคสของไลก้าอย่างน้อยพูดป๊าพูดคำที่เราอยากให้พูดได้อ่ะเอาละเราว่าไปได้แล้วแต่อย่างที่บอกคือไซส์มันน่าสงสารจริงๆมันน่ารักมันน่าเอ็นดูอ่ะก็คือที่เราเห็นเราจะรู้สึกได้เลยว่าคือมันไม่ได้เป็นการทรมานเด็กนะพ่อแม่เขาชอบในการเดี๋ยวก่อนนะพ่อแม่เขายินยอมในการมาเล่นนะคะแต่ก็นั่นแหละมันเลยมาจากการที่เราคัดจากสิ่งนี้เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันได้ไวครอบครัวนี้หรือการที่อีหวายมันอายุไม่ได้เยอะมีลูกเท่ากันอาจจะมีลูกเพราะพลาดลูกอาจจะไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนเกิดตัวถูกไหมมันก็ต้องเป็นการจันนี่แหละเกิดมาก็คือไม่ได้ถูกเลี้ยงดูแบบเลี้ยงดูซื้อแบบอาหารการกินก็ไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าจริงๆในเรื่องก็2-3 ขวบตามนี้แหละแต่ความหมายของเราคือเรารู้สึกว่าถ้าเราไปเอาเด็กโตตามวัยจริงกว่านี้มันจะไม่อินเลยใช่ความน่าจะไม่ได้เลยคนจะรีเลทหรือสงสารมันก็คงสงสารแหละแต่ไม่ให้เท่าเนี้ยคือมันจะกลายมาเป็นมันจะเป็นการแสดงมากกว่าความจริงแล้วก็วิธีการทำงานของน้องเป๊ปมันคือมันให้ค่าของการแสดงออกมาด้วยความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วคนที่เข้าฉากกับน้องยศภูมิโอเคกับน้องไหมไม่เราถูกบอกว่าวิธีการกำกับตอนแรกมีคนถามเราวิธีเรื่องการกำกับเด็กเราเลยบอกว่าอย่างนี้ด้วยความที่พอเราเลือกมาเป็นน้องอยู่แล้วเรารู้ข้อจำกัดของน้องฉะนั้นตัวหนูเองพี่เราพยายามให้แม้ทั้ง acting coach หรือตัว casting หรือทีมที่มันมาอยู่หน้าเซตพยายามจะบอกบทน้องให้ตามบทมากที่สุดแหละแต่สุดท้ายหนูเคยทำงานกับเด็กมาพี่หนูรู้เลยว่าโอเคเราอย่างเราใช้วิธีการในการเรา input น้องให้เป็น100%ไปก่อนแต่ถามว่าน้องเล่นได้เท่าไหร่เราจะลองมาดูพัฒนาการเขาตรงข้างหน้าแล้วหนูยอมรับว่าหนูสามารถเปลี่ยนบทได้เพราะเราอยู่ทีมบทอยู่แล้วมันเป็นว่าเหรอทีมบทด้วยเหรอทีมบทด้วยใช่ไหมโปละเราสามารถเราเป็นผู้ที่แก้ไขบทได้ชื่อพลนนท์หรอไม่มีคิวปุ๊บเลยจะโดนน้องก็ไปโดนฟ้องเราก็รู้สึกว่าเราถึงบอกว่าโอเคให้น้องลองดูก่อนแล้วเขาได้เท่าไหนหนูก็บอกว่าโอเคงั้นเขาเท่านี้เพราะสุดท้ายเราไม่เปลี่ยนเนเจอร์เขาความน่าของเขาเป็นอย่างนี้แล้วหนูก็เลยบอกนักแสดงทุกคนที่เขาลงน้องเสมอว่าความยากของสิ่งนี้คือยังไงพี่เอาเด็กเป็นหลักลูกคือน้องเพราะว่าผู้เล่นเราหมายถึงว่าไม่ได้หมายว่าเราแค่เอื้อให้เด็กนะแต่โอเคใช่เราเอื้อให้เด็กแต่มันเป็นเรื่องราวปกติของการที่เราเป็นตัวละครเราเล่นกันนะพี่มันต้องมีรีแอคต่อกันละกัน
มันต้องมีการต้นสด ใช่ แล้วต้องบอกตรงๆว่าต้องถือว่าพี่เอาน้องเอาเด็กเป็นหลักหมายความว่าหนูเองก็ต้องมีสติตลอดเวลาในการที่ไม่ว่าเขาอาจจะเผลอไปทางอื่นอ่ะ แต่เราต้องควบคุมให้ได้อะต้องอยู่ใน แต่สุดท้ายหนูได้บอกว่าให้ follow ไปเลย เก็ตไหมเพราะว่าจริงๆมันจะหลุดเรารู้แหละมันถ้ามันหลุดได้ไม่เกินเวนี้หรอกพี่เราจะพยายามจะเราจะรู้สโคปของมันอยู่คือสโคปมันแค่ไม่ถูกฟิกเราก็บอกภูมิเหมือนว่านั่นแหละภูมิคือพี่ต้องขอโทษจริงๆแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นคือยังไงก็ตามน้องจะประมาณนี้แล้วก็ภูมิต้อง follow ตามน้องนะเพราะว่าเราไม่ฟิกน้องอยู่แล้ว แต่เราเก็บหมดได้แล้วเรามันเลือกใช้อีกที แต่โดยปกติอย่างที่บอกพี่ที่น้องไหลไปเนี่ยก็อยู่ตามฉากที่ออกมานี่หนูไม่ได้ตัดแบบคือเขาเรียกว่าไงก็ความหมายคือจริงๆมันหลุดจากในบทตามเพราะในบทมันต้องแบบพูดตรงนี้เป๊ะพูดตรงนั้นเป๊ะมันแค่ไม่ได้พูดตรงนั้นตรงนี้เป๊ะแต่คีย์เวิร์ดน้องมันหัดแบบ มันได้ มาคีย์เวิร์ดมา ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมัน ป๊ามา ต้องการปรับตามเด็กแล้วพี่เราไม่เราไม่สามารถให้เขาคอนโทรลได้100%หรอกแล้วทุกคิวตอนถ่ายคุณแม่มาขอโทษหนูทุกวันพอเลิกก็ขอโทษนะพี่แม่ผมไม่ต้องขอโทษเลยค่ะคุณแม่คือแค่น้องนั่นเราแค่เนี้ยเราก็ดีใจเราพูดตรงๆเราขอบคุณมากแล้วอ่ะ คือพอเห็นแบบแค่เห็นซิลูเอตของโตมานี่คือแบบ ทำได้เอ็นดูเนาะมันเนาะด้วยความที่โอเค พอรู้เบื้องหลังว่าเป็นแบบว่าตกรุ่นปุ๊บอย่างเงี้ยยิ่งเอ็นดูหนักเข้าไปอีกนอกนะคือเดิมฉันชอบคนนี้มันดู วิธีการใดๆก็ตามแต่สำหรับคนดูอ่ะมันเวิร์กแล้ว พี่แบบนี้บอกแล้วว่าคือหนูว่ามันไม่ใช่แค่คนดูคือเอ็นดูมันเอ็นดูเพราะว่าตัวเขาก็เป็นธรรมชาติถูกมันถูกรักมันถูกเอ็นดูจากความเป็นธรรมชาติพี่ว่านะเพราะตัวละครตัวนี้มันไม่ได้บอกว่าเรารู้ว่าน้องไม่ได้เล่นคือน้องเป็นปกติของน้องหนูถึงไม่อยากเอาน้องที่โตกว่านี้แล้วเรียนการแสดงมาอันนี้สารภาพตรงๆนะคือเพราะมันจะรู้ว่าคือเสียจริตเด็กนิดแต่พี่เชื่อว่าเป็นวิธีการเลือกที่ถ้าหนูรู้แหละว่ากองถ่ายมันยากแต่เราจะได้เนเชอรัลกว่านั้นจริงมันได้ธรรมชาติเนาะมันได้อะไรที่มันทำเราไม่ได้ธรรมชาติจากการเล่นอย่างเดียวด้วยเราได้ธรรมชาติจากการที่คนดูรักสิงโตด้วยธรรมชาติของเขาอันนี้พี่ว่ามันอ่านขาดตั้งแต่และเรื่องที่จะเอาเด็กแบบอันนี้ดีมันเป็นช้อยที่เสี่ยงพี่คือจริงๆแล้วเป็นช้อยที่เสี่ยงเราเสี่ยงแล้วเราก็โอ้โหทีมงานด้วยไงเราก็ที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องช่วยปรับไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่เราว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้วโอเคเลยดีภูมิซ้อมเต้นกี่คลาสน้องภูมิซ้อมเต้นกี่ครั้งพอเต้นน่ะจริงๆในคลาสประมาณเกือบ10 ครั้งเพราะมันต้องซ้อมกับทุกคนแต่ภูมิเองก็ต้องไปซ้อมเขาก็ซ้อมแยกเขาเองเบสิกน้องดีไหมปกติสนิทกับร่างกายไหมมี5 6 7 8ได้ไหมคือภูมิมันเคยขึ้นคอนเสิร์ตตัวเองวันเกิดปีที่แล้วปีนี้ก็มีแล้วดิมีกำลังจะค่ะแล้วแบบเราคือตอนนั้นคือน้องก็เต้นนี่แหละแล้วมันก็บอกนี่ผมเป็นเมนแดนแล้วพี่เป๊ปบอกได้เจอแล้วหนักแล้วก็แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ภูมิแบบเซตจากซีโร่คนเดียวนะโอเคมันมีวันคือคนอื่นอ่ะมันถูกแคสมาจากการที่ให้รู้อยู่แล้วว่าต้องมีเต้นแต่ยังไงก็ตามที่คำว่าเต้นได้กับที่เห็นโชว์ในเรื่องเป็นนะไม่ใช่นะจริงๆก็เพราะว่าไอ้น้องพวกนั้นแม้ทั้งเจ้าบอสเองอ่ะบอสเขาเต้นเก่งอยู่แล้วปกตินะแต่ว่าบอสเขาบอกว่าพี่ผมเต้นได้แต่ว่าผมเต้นติ๊กต็อกนะไม่ได้เต้นทัดอะไรอย่างเงี้ยคือผมเนี่ยเก่งที่แต่ว่าจริงๆคือผมมันก็ต้องเข้ามาเรียนด้วยกันมันต้องมาซ้อมเหมือนกันแล้วแต่ละคนน่ะก็ต้องไปซ้อมตัวเองเหมือนกันมาติ๊กต็อกคือติ๊กต็อกมันโซโล่ได้แล้วมันสั้นไงแต่โชว์นี่มันคือความต่อเนื่องมันต้องมีมันแล้วมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมันไม่คัดไม่ได้แบบใช่เลือกก็เลยถามว่าภูมิเป็นยังไงก็เลยเขาก็ฝึกฝนเขาเองด้วยแหละแล้วตอนนั้นก็ยอมรับตรงๆหนูก็ตอนนั้นก็นานหนึ่งพูดกับครั้งแหละว่าจริงๆหนูดุน้องบ่อยนะว่าก็คือพยายามแบบเฮ้ยคือถึงมันทำได้ดีเราก็จะบอกว่าดีกว่านี้ได้อีกนะคือเรายอมรับตรงๆว่าเราจะเป็นคนแบบมันมีฉากขายที่ผ่านไปแล้วคือโพแดนซึ่งมันยากมากนะโพแดนเรียนแค่5 ครั้งเองแล้วน้องต้องไปเรียนแบบนั้นต่อแต่ว่าอย่างนี้โพแดนเราบอกกันว่าเรารู้ทริคในการช่วยน้องอยู่แล้วในทางการถ่ายทำแต่เราจะบอกว่าเฮ้ยแบบไปก่อนแล้วว่าต้นมันก็ไปก่อนได้ต้องให้เต็มที่จนหนูเพิ่งเขียนไดเรคเตอร์โน้ตคราวที่แล้วเองว่าตอนนั้นไม่ว่าตอนที่ขึ้นโพแดนซ์จริงๆแล้วหนูอาจจะเป็นคนแค่เฮ้ยพยายามพุชแบบมันตลอดใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะถ่ายฉากเนี้ยหนูเดินเข้าไปหาภูมิแล้วหนูบอกภูมิเองว่าเฮ้ยภูมิเนี่ยกำลังถ่ายนะภูมิไม่ต้องเครียดแล้วเพราะว่าสำหรับที่ผ่านมาพี่โอเคหมดแล้วคือแล้วตอนนี้มันอยู่ก็มาเฉลยน้องเราพี่ว่าภูมิฉะนั้นความหมายพี่คือ
ตอนนี้ภูมิไม่ต้องเครียดแล้วจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ภูมิจะทำตอนนี้พี่จะบอกเลยว่าภูมิแค่ขึ้นเสาวันนี้แล้วกลับบ้านหลับได้สบายเลยคือฉะนั้นอยู่ไม่ต้องเครียดอะไรอยู่แค่ต้องรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นวันปลดปล่อยไม่คือวันจบเว้ยจริงๆบอกจริงๆว่าที่ผ่านมาคือเราเห็นความสามารถน้องอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าน้องมันตั้งใจเต็มที่แล้วก็เรารู้มันจะออกมาดีแล้วเราถึงบอกน้องว่าเราไม่อยากให้ที่ไม่ต้องเครียดขึ้นเสาปลดปล่อยมันอย่างเดียวที่เหลือเป็นหน้าที่พี่เองนี่แหละแฟนพี่เก่ง แฟนคนนี้เท่าไหร่เอ้ยน้องมาก็ใช่นะเดี๋ยวพี่พูดเองนะคือการชูนิ้วขึ้นมาไม่พอนะไม่ผ่านรักษาได้ล่ะอารมณ์เสียแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน้องภูมิไปไกลมากไม่ใช่แค่สกิลการเต้นพี่รู้สึกว่าวิธีการเล่นของน้องภูมิคือทั้งไดนามิกทั้งมิติการแสดงทั้งมันได้มาหมดอะทั้งอินเนอร์เอาเตอร์มันมาแบบครอบคลุมมากแล้วก็พัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากไปพุชอะไรเขายังไงไอ้เรื่องการแสดงจริงๆหนูไม่ได้มีการพุชนอกรอบขนาดนั้นนะพี่จริงๆมันมี acting workshop ก็จะเราปล่อยไปแหละแต่เรารู้สึกว่าเราพูดถึงเรื่องตัวบทประมั้งคือเวลาพอมันอยู่ตัวหน้างานจริงๆเงี้ยฉากเวลามันถ่ายมันสลับกันก็ตามโอเคก็เดี๋ยวจะมี acting coach ที่คอยต้องไปคอยบอกมันว่าโอเคหน้าหลังมันเป็นยังไงกับพอมันอยู่ตรงหน้าชีนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นคนคือถ้าเราแค่รู้สึกว่าเราบอกตรงๆแค่ว่าจริงๆซีนนี้ต้องการอะไรโอเคแค่นั้นแล้วเราก็พยายามจะปล่อยเขาเหมือนกันเพราะว่าเราในทุกตัวละครนะพี่หนูจะบรีฟก็จริงเราจะบิวอัพกับทุกคนแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะยัดเยียดความเป็นเราอ่ะคือถ้าเป็นอย่างเหมือนเมื่อกี้คือถ้าเป็นเราแล้วเราช้อยเราจะเลือกช้อยนั้นเว้ยแต่เราจะรู้สึกว่าโอเคเวลาเราบรีฟเราจะบอกว่าสิ่งที่ซีนต้องการคืออะไรสิ่งที่ตัวละครสิ่งที่ตัวละครคิดคืออะไรแล้วข้อดีของภูมิคือพอมันทำกันบ้านเขาเรียกว่ามาด้วยกับพอมันมีเขาเรียกเวลาที่ผ่านมาว่ามันทำให้มันเชี่ยวขึ้นอ่ะแล้วตัวภูมิเองสำหรับเราอ่ะเป็นคนที่ get in เรื่องตัวละครได้ไวเขาก็จะหมายถึงว่าเป็นคนน้องเข้าใจอ่ะจริงจริงรู้สึกเลยว่าเขาพอมันเข้าใจเขาเป็นตัววายุที่เราคิดถึงคนอื่นเล่นไม่ได้เลยหรือแม้กระทั่งที่เนี่ยเราบอกเรื่องครอบยิ่งเรื่องครอบครัวเขาเป็นคนอินอยู่แล้วมันถึงบอกว่าจูนไวเรื่องนี้มันในการมันเป็นจูนไวแล้วเข้าใจง่ายเนาะก็จริงก็มันเห็นนะครับมันเห็นผ่านการแสดงของน้องว่าเคลียร์คัดขนาดไหนแล้วเมที่แอคเคของพี่ ลูกเราไม่ใช่ลูกเลย แล้วทำไมตัวละครตัวนั้นถึงไม่เอาการตัดสินใจของผู้กำกับเรื่องนี้มาพูดกับวายุตอนที่อ่านในอะไรนะตอนที่รีทรูอ่ะคนที่ร้องอะก็คือเขานี่แหละจริงๆมันก็รู้สึกว่ามันไม่เล่นช้อยนี้แต่เราก็บอกแต่สุดท้ายจริงๆอัพเข้าใจเพราะว่าอัพก็บอกว่าเพราะเรานั่งคุยกันเลยนะจริงๆต้องขอบคุณก่อนเรื่องนี้อัพเองคือบทตำรวจในเรื่องอ่ะจริงๆแล้วมันมีการสืบคดีการบู๊แอคชั่นทุกอย่างคือการสืบคดีหมดแต่คนไม่ค่อยมีโฟกัสกันเว้ยคนจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเห็นอยู่แอคชั่นซีนในการมันคือพยายามเพราะจริงๆแล้วตัวบทละครของตัวกฤษอะค่ะมันคือตั้งใจเป็นตำรวจที่ดีเว้ยตั้งใจที่จะเป็นตำรวจแล้วมันก็เป็นตำรวจที่เก่งด้วยนะแต่ไม่มีใครเห็นความเก่งแม่งเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีของพ่อขนาดแม้ทั้งในตัวละครนะพี่คือเนี่ยกูเป็นคนมีบุกกูก็ออกกูทำทุกอย่างให้กูอยู่หนีชั้นที่3แล้วรู้สึกว่าจะถามว่าความดีเขาอะมันถูกกลบด้วยการที่ก็พอมใหญ่ดิแล้วขนาดลูกน้องในกองเขาเคารพใส่กลิ่นอะไรอย่างนี้ป่ะคือขนาดคนอย่างเขาก็โดนเมาส์จริงๆอ่ะซึ่งถามว่าตัวกรีดเองมันนอกจากโดนข่มในบ้านถ้าไม่นับการมีโลสอ่ะมันก็คือตัวเองรู้สึกกดตลอดเวลาพี่ that's why มันถึงเลือกการเลิกแบบเนี้ยเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าถึงเขาจะมีวายุที่ทำให้ชีวิตเขาสดใสไอ้พี่แต่ไปเฉยไม่ได้ว่าคนเขาเรียกว่ามันเป็นรากขมขื่นอ่ะพี่ต้องคำนี้ไหมแต่ละคนจะมีรากขมขื่นของตัวเองไม่ว่าเราจะอุตส่าห์บอกว่าผ่านอะไรเป็นแล้วก็ตามอ่ะอยู่ๆมีสกิลอะไรติ่งมันกลับมาหมดเลยได้แน่นอนซึ่งหนึ่งบอกว่าตัวอัพเองมันนอกจากตัวกรีดเองนอกจากในครอบครัวที่มันกดดันแล้วอ่ะสังคมทำงานอ่ะจริงๆมันก็ยังกดดันมันอยู่ไปด้วยซ้ำคือไม่ว่าเขาจะอยู่ในบ้านนอกบ้านเขาโดนกรอบเติมตลอดถูกโดนกรอบของคนอื่นถามว่ามันเหมือนถูกแขวนป้ายไปแล้วเนาะมีแบนเนอร์เขาว่าจริงแล้วถึงบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอแล้วขนาดว่ามีความสุขกับชีวิตใหม่แต่พอเจอพ่อขู่ปุ๊บกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ถึงบอกคือมันเป็นรากอะพี่เข้าใจว่าคือเข้าใจได้แหละว่าแม่งโคตรไม่เมคเซนเลยทำไมมึงเรื่องทางอื่นก็ได้แต่ว่าสำหรับคนที่มันโดนมาทั้งชีวิตอะพี่ อืม คือมันก็เลยอาจจะต้องเป็นช้อยส์นั้นดูดีขึ้นไหม อืม มันเป็นเรื่องจริงคุณแม่ โอเค โอเค ตัวอัพเองอะอัพเรียนรู้เยอะ อืม แต่ มันมีฉากที่อะไรใช้ยิสูปะอะไรสักอ ใช่ ย่าง ยิสูตอนนั้นก็ซ้อมกันแล้วก็ดันก่อนถ่าย2 อาทิตย์ก็เนี่ยซ้อมอยู่ด้วยกันกับหนูนี่แหละซ้อมปุ๊บโอ๊ย เจ็บของ เจ็บเข้าโรงพยาบาล อุ้ย ดิฉันไปเป็นผู้ปกครองป้าอัพไปเอาพี่เห็นแล้วลูกเอาจากที่สอบอัพไป เจ็บหลังอัพไป คุณพยาบาลนะขอผู้ปกครองได้ค่ะกูเขียนหน้าซีดเลยกูแบบคือ ลูกเขาอะไร ในฐานะร่วมกับงานก็อยากได้แต่ว่าเด็กเจ็บเราก็เจ็บเหมือนกันในฐานะผู้ปกครอง แล้วก็คือ คุณจันรู้สึกยังไงกับตอนนั้น จัสตินนั่งอย่างนี้ คือจริงจัสตินก็อยู่ด้วยแต่เหมือนจัสตินตามมานิดนึงไม่รู้เพราะอะไรแต่เหมือนตามขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ยเพื่อนว่าเราได้ขับรถมาเร็วกว่าก็เลยแบบว่าขึ้นมาพร้อมน้อง ดูสิคนเรา จริงๆไม่ได้ชื่นแบบ ไม่ได้อยากให้ออก มันถึงไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้เยอะเพราะจริงๆไม่ได้อยากให้ออกข่าวว่าการนักแสดงทุ่มเทแล้วเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องนี้จริงๆแล้วเราแค่ว่าน้องเราทุ่มเทจริงๆเว้ยเราบอกว่าโอเคเราให้เราบอกทั้งคู่เสมอนะจริงๆเพราะถ้าจบเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามขณะที่พวกพี่พูดถึงยังเห็นพัฒนาการมันนะนี่คือสิ่งที่เราเองในฐานะผู้กำกับก็อยากให้เห็นนะ อืม เราถึงบอกกันเราอยากให้นักแสดงทุกเรื่องของเราได้รับการชมว่าเป็นนักแสดงที่ เป็นนักแสดงเป็นนักแสดง แล้วโตขึ้นในทุกตัวละครแล้วน้อง2 คนก็ในความพยายามเขามันจะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมบูรณ์เอง มันงดงามด้วยวิธีการของน้องเองด้วย แล้วก็ในทิศทางการกำกับของน้องเป๊ปด้วยไงเอาตรงๆเอาจริงๆเอาจริง แล้ว เพราะว่า แบบแล้วมันไม่ได้มาแค่ตัวเมนไง มันมาใช่ พร้อมส่งหมดอ่ะ โรสเนาะ ไม่คือทุกตัวละครที่มีขึ้นมามันมีความหมายหมดมันมีตัวละครตัวนั้นจริง ๆในชีวิตจริงของเราหมดอ่ะอันนี้คือพี่รู้สึกนะที่พี่รู้สึกว่าเพราะว่าคือบทของตัวละครที่ขึ้นมาปุ๊บอะมันไม่ใช่การยัดเยียดว่ากูอยากได้บทสำคัญแบบนี้ในตัวละครตัวนี้ ไม่ใช่ แต่ว่ามันจะต้องดูเนเจอร์ของตัวละครตัวนั้นด้วยว่ามันพูดคำนี้ได้จริงปะวะซึ่งพี่ชอบเดี๋ยวต้องแบบเนี้ย แล้วหลังจากนี้มันจะมีพลิกอีกไหมเพราะว่าไม่รู้เลยนะ อันนี้เราไม่พูดถึงอนาคตจะ เสียป้อมีคนอยากกับเสียป้อแน่ๆใช่ไหม เอาวันนี้รอดก่อน สมัยพอเล่าเรื่องนี้เสร็จแล้วอัพอะมันก็ไปเน้นพอเป็นตำรวจมันก็ไปทำการบ้านมันด้วยใช่ไหมแล้วสุดท้ายอัพก็มาบอกเราว่าพี่เป๊ปแบบเฮ้ยอัพเข้าใจในทำไมถึงเลือกการเลิกแบบนี้เพราะมันกลัวพ่อเพราะอะไรเพราะมันบอกว่าจริงๆอัพก็มีเพื่อนหรือคนรู้จักอะเป็น ประสบการณ์ร่วม ที่เป็นที่เป็น แล้ว ลูก อัพ แล้ว ก็ต้อง พ่อ ไป ใหญ่ ไปอัพหุ่นด้วยใช่ไหมถูกไหมเพราะว่าต้องทำให้หมายถึงว่า ไป ร่างตัวใหญ่ตัวจะมีตัวใหญ่กับภูมิพูดง่าย ไม่ได้เธอว่าอยากไม่ตัวใหญ่แต่ต้องมีร่างต้องฟิตอะ คือจริงๆน้องเป็นคนชับบี้จริงคือโอเคแบบถอดเสื้อมาทุกคนอาจจะรู้สึกว่าน้องดูเหมือนอ้วนแต่จริงๆไม่ได้อ้วนนะน้องตีเทนนิสเล่นกล้ามแต่ว่ามันไม่บอดี้เขาอะไรอย่างเงี้ย ๆอันนี้ก็ไม่ได้ว่า ไม่อ้วนจะทานเยอะ แค่ใหญ่เล่งก็ ตอนแรกก็จะรอดแล้วแหละตอนแรกก็จะรอดแล้วแหละไม่แต่ว่าด้วยกันที่อย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับพอแบบไปฟิตหุ่นเฟิร์ม ความ หุ่ ทุ่ม น เท มา ด้วยแหละ จริงๆมันทำให้บอดี้ไลน์ของน้องอ่ะ มันชัดขึ้น แล้วมันดูเท่ขึ้นกับการเป็นตำรวจ ก็เหมาะกับบท ใช่ สมบทบาท อะไรอย่างเงี้ย จริงเพราะออกมาตอนแรกอ่ะ ยังคุยกันเลยนะว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเนาะคือน้องมาตัวใหญ่อยู่แล้วน้องมันคนสูงอยู่แล้ว ก็แบบก่อนหนั้นเนี่ยแบบมันสูงจริงแต่ทุกคนจะรู้สึกว่ามันตัวเล็ก ใช่ ของ ปลา เขา สูงกับปลา มันจะอยู่ทั้งชีวิตแต่พี่อะไรเล็ก คิดไม่ออกว่าเขาไปยืนข้างเอาแล้วออฟสูงขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าไปยิงข้างอัพก็ตัวเล็กเลยนะ ดีดีจังเลยแล้วอย่างนี้เราจะมีผลงานของน้องเป๊ปอีกไหม มี เขายังไม่ มันเอาไปมีผลงาน เขายังไม่รีไทร์ อีกเมื่อไหร่ขอโทษขออภัยค่ะ แค่เจอบทนั้นเข้าไปก็เลยถามคำถามแบบนี้ออกมา อะไรดีกว่าว่าจะลาออกจากวงการไปเลยไหม จะไปเรื่องหน้ามันจะไปเรื่องหน้าเรื่องเนี้ยก็มาถึง EP 9แล้วรู้สึกยังไงกัน หนูถามพี่เป็นแล้วอาจารย์น้องเป๊ป คืออย่างนี้พอจนถึง EP 9แล้วหนูภูมิใจกับมันในทุก EP อยู่แล้วพี่รู้สึกว่าสุดท้ายในทุก EP แล้วหนูกล้ายอมรับอยู่แล้วว่า แล้วถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยแล้วเนี่ย EP 9เอาพีคแล้ว
ไปต่อไปต่อ เอาตรงๆเอาตรงๆนะถามตรง ในแต่ละ EP มันมีความพลิกคืออย่างนี้คำว่าพลิกของหนูคือหนูรู้สึกว่าในแต่ละ EP มันมี ๆสตอรี่ มันมีเรื่องของมันอยู่มีความ อ่า พลิกของมันอยู่มันมีสิ่งที่เรารู้สึกจับต้องได้ในแต่ละ EP อะไรเงี้ย มันดูพวกพี่รีแคปเนี่ยไหลสั่นกันบ้างไหม ปวดร้องแล้วโดนกูละอย่างเงี้ยมีไหม มีแล้ว แรงมาก เชิญดูฉันละเอง แต่ก็โดนเส้นจริงๆเพราะว่ามันโอ้โหแล้วพอเรากลับมากับเนาะเรากลับมากับเรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะ หายไปเกือบ2 หายไปเกือบ ปีนะ 2 ปีแล้วเจอ แล้วก็กลับมาเรื่องนี้แบบเต็ม คือเรางานยุ่งหรือว่าอะไร เพราะว่าเราโดนตีหัวตอนที่เราไปดูที่จอลงใหญ่มาก สองพี่เขาไปที่นั่นกัน แล้วชอบตรงที่ว่าพี่ป๊อปได้พักตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เดวัน เล็บจิก แบบ ก็เป็นเนื้อแล้วอย่างนี้ จิกโกรงอยู่เก๋บอกว่า เขาก็บอกว่า ช่วงแรกเรามาดูหนังคนรักกันน่ะพี่เข้าใจ เอง เราเห็นวิวัฒนาการเราแบบแบบ ไม่คือก็อย่างที่บอกอย่างที่เป๊บอกว่าน้องเขาทุ่มเทมากคือแบบตั้งแต่ซีนแรกเลยเฮ้ยน้องบูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ เปิดมาเต้นเนี่ย เอ้ยตำรวจนะอะไรอย่างงี้แล้วในขณะที่อัพมาก็ตำรวจเหมือนกันนะ แต่ เอ๊ะ พี่รู้ป่ะบางหนูเจอมีบ้างบางคอมเมนต์ว่าแบบหนักเต้นเยอะไปหนูโดนจริง เอาก็อาชีพเขา ๆแล้วก็แบบเอาถ้าเกิดสมมติว่า หนูจะเอาแบบว่าไปนักเรียนแล้วก็ไม่เข้าห้องเรียนเลยนะมีนะครับมีนะหนูเอาอย่างนั้นก็ได้หารับชมได้ ไม่ก็ถ้าแบบไปดูหนังที่แบบหนังที่เกี่ยวกับเต้นครับ มันก็ต้องมีเต้นคาบาเล่ป่าวะมีอะไร หนูจะเอาแบบว่าหนังเต้นแล้วไปแบบเจอซีนซักผ้าหรอ ก็ไม่หรอกมันคือผมพี่ว่าไม่ได้เยอะไปที่รู้สึกว่ามันก็มีแต่ลืมว่ามันต้องขายฉากพูด ไม่แหละ อยู่ เอา ว่า ก็จริงมัน นั้น แอร์ไทม์ที่เขาอยากได้ อาจจะเป็นไม่ใช่แบบว่าแอร์ไทม์ออนสเตจ อ่า แบบนี้อะไรเท่านั้นไงก็ แต่ก็ อันนี้ก็ แล้ว ตั้งแต่สุดท้ายอย่างที่บอกพี่หนูน้อมรับไว้อยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนทำขึ้นมาหนู ถูก รู้สึกว่า ยังอยากให้หรือแม้บางทีนะตอนนี้ถ้าจะเสียใจนิดนึงนะจะแค่รู้สึกว่าแบบแต่ก็รู้ว่าแค่นี้เท่านี้โอเคแล้วคือหนูเป็นคนใส่หนูชอบตัวรายล้อมหนูเป็นคนพี่ อืม คือถ้ามันมีเวลาเพิ่มหนูก็อยากจะใส่ใจกับชีวิตรายล้อมหนูว่านะแต่ก็นั่นแหละก็เข้าใจได้เส้นเรื่องมันเยอะอยู่ ก็แต่ว่ามันอย่างที่พี่บอกนะคือขนาดตัวรายล้อมเยอะขนาดเนี้ย เพราะว่าแต่ละคนเพื่อนเยอะ ก็ นะ ไม่ได้ถูกทิ้ง แต่ นะ แต่แล้วมันไม่ได้ถูกทิ้งอ่ะแล้วการกลับมาของแบบสกายอย่างเงี้ยมันเฮ้ยมันโอ้เขาชอบเลยนะ ใช่ เขาชอบเลย ตอน นะเพราะ ตอน มัน ตอน เป็น นี้เขาอยู่แล้วหมั่นไส้เขาแต่เขาจริงๆตั้งแต่เขาไปทุกคนจะรักก็ยังรักเรา ไม่มันเป็นความจะบอกว่าเนี่ย มันมีเอาความคาดหวังของความทรงจำเก่าๆอ่ะ อืม กลับมาให้เรารู้สึกได้ว่าแบบว่า ไม่ว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันจะเลวร้ายขนาดไหน แต่ความทรงจำมันยังอุ่นเส ค ม วา อ มทรงจำสีจาง ไม่เรากับคนแบบเนี้ย กับคนที่แบบว่า จริง ๆ แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลย แต่ก่อนที่เขาจะลีฟจออ่ะเราโคตรจะรู้สึกเคลียร์ใจกับเขาเลยคนเนี้ยคือแบบโคตรจะแบบ แล้วตอนพอตอนงานศพอ่ะตอนที่พอหนูบอกว่าตอนหนูไม่มี description อะไรอธิบายคือพี่เฟยประโยคพี่เฟยพูดไปหมดแล้ว จบเลยนะ การคนก็คนที่มันพยายามใช้ชีวิตอ่ะ อืม แล้วหนูเชื่อว่าคนดูพอทุกคนฟังอ่ะ จริงฟังจริงแล้ว ฟังแล้วงึดด้วยคือ ไม่เราเก็ตเลยนะเก็ตเลย ใช่เลย คือมันมีคนอย่างนี้แล้วก็มันรู้สึกว่า บทมันออกถูกปาก เออ บทมันออกจากคนที่ถูกอ่ะเช่นบทเนี้ย แบบบทวันเนี้ยที่พี่เฟยพูดอ่ะถ้าเป็นคนอื่นพูดมันก็จะไม่มีพลังขนาดนี้ อืม เรารู้ว่ามันเป็นคนที่มาจากประสบการณ์ชีวิตด้วยพี่ ถูก พี่รู้ป่ะตอนหนูบิวแกตอนฉากงานศพอันนี้แบบอันนี้ขอย้อนกลับไปขำๆนะคือแกเคยคือเราก็บิวฉากนั้นด้วยความที่เรานั่งกับแกอย่างนี้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากคุยกับแกเราเล่าให้ฟังแบบ เราบิวว่าหนูเชื่อว่าในบรรดาการผ่านอาชีพนางโชว์ที่มา มันต้องเคยผ่านการที่มีเพื่อนคนใดสักคนหนึ่งที่เป็นแบบเนี้ยมันเขาจะไม่ว่า จ จะ นต้อง ไป หาย ด้วย ไปจากไป ไม่ว่าจะไปด้วยยังไงเป็นแบบความโชว์พวกเนี้ยมันก็อยู่ด้านดาร์กไซด์บางคนพี่อาจจะต้องมีเพื่อนที่แบบไม่รู้น่าอาจจะเทคดาร์กช็อปเทคดาร์กช็อปไปด้วยซ้ำหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้พบความเป็น LG อ่ะ มันยิ่งหนักกว่าอะไรเงี้ยเราแค่พูดกับเขาเราไม่ทันเท่าไหร่เลยแล้วเขาจับเราพี่น้ำตาจะไหลแล้วแต่ ประ สุด สบ ท้าย การณ์ร่วมจริงๆ แล้ววันนั้นเราก็บีบเราก็ถ่ายเขาไปเรียบร้อยจนเรียบร้อยเลยแกแล้วเขามาเมาส์หนูวันตอนเปิดกล้องว่าแบบโอ้ยไอ้ผู้กำกับก็เมาส์ฉันนึกว่าฉันเป็นแอนทองผสมหรือไงที่ทำงานแล้วหนูก็เลยใช่แต่ซึ่งมันเปลี่ยนจริงเราพอเราบิ้วเพราะเราสิ่งที่ต้องการคือพอระหว่างพี่พูดเสร็จพี่หันมาพี่ต้องน้ำตาไหล ป๊อกมึงเห็นกูเป็นแอนทองผสมหรือไง เหรอคุณจ่ายซีราก็ได้เผยว่า คุณจ่ายครับคุณใกล้เคียงคุณแอนแล้วนะฮะ ถามว่าได้ไหม ทำได้
นี่แหละนี่รู้ยังว่าจ่ายอะไรจ่ายทองผสมแล้วไม่เอาแล้วอย่างวันเนี้ยเอาตรงๆนะตอนพี่ฟังอ่ะสะเทือนนะเอาตรงๆบทที่มันออกมาแบบนี้เพราะว่าพี่ชอบอย่างนี้พี่ชอบบทที่มันออกมาจากเซนเตอร์ของสังคมใดสังคมหนึ่งมันจะครอบคลุมและเติบโตเสมอหมายความว่าเขาจะกางปีกให้กับความรู้สึกที่ทดท้ออ่อนแออะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่เขาเป็นเซนเตอร์ของสังคมใดสังคมหนึ่งอ่ะเขาเหมือนเสาหลักที่เขาสามารถแบบเป็นได้ทั้งร่มเงาเป็นได้ทั้งที่พิงอ่ะแล้วพอมันออกมาในรูปแบบนี้มันโอ้โหมันชัดเจนมากว่า พี่ใจสิ่งที่หนูต้องการแล้วหนูรู้สึกว่ามันเพอร์เฟกต์มากคือหนูอยากได้แม่ในร่างพ่อ จริง ซึ่งเขาจะว่าหนูอยากได้แม่ในร่างพ่อแล้วเป็นพี่จ่ายมันแล้วมันเพอร์เฟกต์แมทช์กับหนูคืออย่างที่บอกว่ามันมีเซนเตอร์อยู่คนเดียวแล้วเขาเป็นทั้งพ่อและแม่ในมูลลิกพี่แล้วพี่จ่ายเป็นสิ่งนั้นจริงๆคือ ก็ไม่ใช่แบบอินเนอร์แม่ร่างพ่อธรรมดานะร่างโคตรพ่อไม่มาเอาตรงๆมันว่าไม่ได้นะว่าไม่คือเอาเข้าจริงแล้วอ่ะคืออันเนี้ยอีกหนึ่งอย่างนะพี่รู้สึกว่าแคสติ้งอ่ะมันมีผลตั้งแต่เอาลุกจริง แล้วพี่รู้สึกเนี้ยเรื่องสิงโตพี่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบโอ้โหตายห่า ตัวร้ายแคสคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็ยังไม่พูดเลยเดี๋ยวคนชื่อไอซ์มันต้องมีบทบาทเยอะกว่านี้มั้ย มันไอหรือเปล่าหรือใครที่ส่งให้พ่อหรือเปล่า เพราะนี่มันไปเห็นในทวิตมาเหมือนกันเห็นในเอ็กซ์ว่าเขาบอกว่าคนน้องที่เล่นเป็นบทไอซ์อะจบการแสดงแล้วนะก็ต้องมีอะไรแหละผมว่ามันไม่น่า มันไม่น่าเอามาผู้กำกับ ว่าจะเอามาทำอะไร แต่น้องแทนเป็นคนที่เล่นดีตั้งแต่เข้าฉากแรกตั้งแต่เล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเราคนจะดี คนเราคงไม่ใช้เขาแค่นี้หรอกมั้ง ก็ลองดูเพราะตัวละครฉันเยอะนะดูว่าซอยแล้วมันซอยเดียวเหรอพี่สังเกตไหมว่าทั้งซอยมันเยอะขนาดนี้ มันต้องมีลาสบอสใช่ไหม ทำไมถึงส่งมาแค่คลิปนี้ให้เขาแตกจริงแต่เป็นพี่จ่าย ไม่ใช่พี่จ่ายคนไหนบ้างที่มาหรือเปล่าเยอะไม่ได้ถามว่าเขาไม่เล่นได้ไงจริงพี่เคนเหรอ พี่ถามถึงแทนทำไมหนูถามว่าทำไมเทียนวงซิวมาเล่นมาอย่างไงเดี๋ยวนะอันนี้คือกำลังจะอันนี้คือจะให้ความเป็นจริงเป็นให้ข้อเท็จจริงหรือให้ขิงให้ข้อมูลจะไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะมาแล้วมาเล่นแค่นี้น่าจะไม่ใช่ทำไมต้องเป็นเบอร์นี้มาเล่นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเหรอเอาล่ะฉันมองข้ามช็อตเขาจะคืนดีกัน EP ไหน อันนี้พี่เชื่อว่าเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้หมดก็หนัก22มันก็อยู่ในเลนส์นี่แหละน่าจะ13นะ EP พิเศษเพราะว่าอะไรถ้าเกิดฉันอยากจบแบบแหกขนมหวานเลยพี่จริงๆนะหนูไม่ได้อยากแหกขนมใครแต่ว่าหนังเราสนุกที่ตรงไหนเราก็อยากโกออนต่อก็ถูกก็จริงมันพี่ว่ามันพอมันดูเรื่องนี้ปุ๊บอะมันให้รสชาติที่แตกต่างแต่ว่ากลมกล่อมอย่างมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์อยากเปิดใจกันมากกว่าด้วยแหละว่าจริงวายมันไม่ได้มีขนมอะไรขนาดนั้นนะเพราะสุดท้ายอ่ะเราก็อยากเน้นที่เป็นสตอรี่ไลน์ที่เราอยากเป็นเรื่องนึงมันคือผลงานศิลปะแหละเพราะฉะนั้นคือมันจะมีความหลากหลายเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะวายมันถูกบ่มเพาะมาเหมือน Gen X นะการเติบโตของเขาอะมันเหมือน Gen X ที่มันอยู่ในขนมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้วายใหม่แต่ว่าหรือจะเป็นวายปุ่นเป็นวายยุค AI แล้วแต่ไม่ว่าอะไรก็ตามในทุกการตัดสินใจของตัวละครนะพี่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอ่ะอันนี้หนูก็พูดตรงว่าในฐานะคนทำยอมรับไปเองคืออย่างที่บอกแหละว่าคือที่พูดอย่างเงี้ยพอรู้ว่าไม่ได้อยากจะรับแค่คำชมอย่างเดียวนะเพราะสุดท้ายหนูรู้เลยว่าแม้กระทั่งคำติหรือมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยชอบไม่ชอบเราฟังหมดเพราะคือเราดีใจกับได้หรอในเรารู้สึกเป็นเพราะว่าคนอินกับหนังเราเลยเก็ตแม้ไม่งั้นเขาจะไม่มาพูดแบบว่าบ่นแบบหรือมาเสียเวลากับสิ่งนี้เลยมีคนด่าแสดงว่ามีคนดูก็มันก็ได้นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะเอาพูดเรื่องเจนเรื่องนึงตลกกว่านี้ยังไงหนูต้องยอมรับว่าซีรีส์หนูอ่ะยาวมากเลยนะแต่อีชั่วโมงกว่า
1 ชั่วโมงแล้วก็จริงๆก็มีการถูกพูดถึงแต่ว่าขอให้สั้นกว่านี้ได้ไหม อืม หนูก็รู้สึกว่าจริงๆตัดให้สั้นกว่านี้ก็ได้ก็การยกออกหรือการปิดคัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลยแต่เราก็ดีเฟนส์เราก็พยายามสู้กับสิ่งนี้แหละว่าแต่เราเชื่อว่า คือแต่ดู70 นาทีแล้วสนุกไหมล่ะเรา ก็เต็มอิ่มนะ ไม่คุณดู70 นาทีแล้วคุณสนุกไหมสนุกหมายถึงว่าคือแค่มารู้ตัวอีกทีนึงแค่ว่ามัน70 นาทีว่ะแล้วรู้สึกว่านานอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆตอนคุณดูคุณรู้สึกว่าสนุกกับทุกฉากเราไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันยังสนุกอยู่ก็ขออย่างนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย ให้มันทำงานของ เนี่ มัน ย เถอะ ตอนนี้เราก็แต่ไม่ได้หมายความว่าเราตั้งใจจะยาวนะ อืม แต่มันแหมเนื้อเรื่องมันกำลังสนุกเรื่องเกินมันเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติจะทำให้เราทำให้สั้นกว่านี้คือการยกฉากออกอีก ถ้าจะให้ดูสั้นไปดูรีแอคจ้ะ อยากดู ทำได้ครับไม่หรือว่าเอาจริงแล้วมันต้องพี่ว่านะ ระยะเวลามันไม่ได้เป็นปัญหา ถ้าเรื่องอย่างที่น้องเป็ปบอก คือวิธีการนำเสนอมันยังทำให้รู้สึกได้ว่าแบบว่าเฮ้ยมันผ่านไปเท่านี้แล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือประเด็นที่ตัวละครต้องการใส่แล้วก็ต้องการเล่าอ่ะ มัน เมสเซจของมัน เมสเซจของมันยังครบอ่ะถ้าตัดแล้วไม่ครบอันนี้แหละพี่ว่าน่าจะอาจจะ40 นาทีแต่เหงา นึกออกไหมแต่ว่าเป็น70 นาทีที่สนุกอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องเลือก มันต้องดูสไตล์ด้วยไหมว่าแบบเรื่องอย่างนี้บางทีอารมณ์มันต้องถูกทิ้งแบบนี้จะมาแบบ3 4 5 คัด3 4 5 คัดอย่างนี้มันไม่ได้อ่ะ ไม่งั้นเธอจะไม่เห็นซีนที่แบบว่าลูกฉันเดินเข้าไปในทักทายพี่กลับมาแล้วนะอย่างเงี้ยไม่อาจจะไม่เห็นนะนึกออก ไม่ ปะ ใช่คือ ถูกไหมเพราะต้องคุยคัดออกอะทำไมต้องแบบเอาซีนแบบนี้ เดินไปติดนั้นๆของ ในแต่ละคน หรือการเปิดซีนในแต่ละฉากที่เราเห็นแล้วว่าเขาคัดเลือกมุมกล้องมาดีขนาดไหนมันจะต้องให้มันเข้ากับซีนนั้นคือโอเคอาจจะฉายแช่แต่มันได้โมเมนต์ได้อารมณ์ตรงนั้นเนี่ย พี่ว่านี้มันเป็นความงดงามที่ศิลปะนำเสนอเรา แล้วก็น้องเป๊ปซี่ก็คือใช้แง่งามของศิลปะมาถ่ายทอดผสมผสานกับศาสตร์แบบซีรีส์มันทำให้เราเห็นได้มากกว่า เข้าใจได้มากกว่าบทพูดของตัวละคร แต่มันเห็นทั้งสีของซีรีส์มันเห็นทั้งมิติที่มันดีเป็นเปอร์สเปกทีฟแบบนี้ มันเห็นทั้งมุมกล้องที่แบบว่าพ่อเดินมาแบบกอดมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอะไรเงี้ยคือเอาเข้าจริงพี่ว่ารายละเอียดเหล่านี้มันไม่สามารถมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลา40 นาทีนะเพราะบางทีมันจะต้องตัดทิ้งเรื่องของการปูอารมณ์แหละเอาง่ายๆยกตัวอย่างซีนพ่อเนี่ยสมมติเดินเข้ามาพ่อยืนอยู่ในบ้านละกับการที่พ่อเดินมา4-5 วิเนี่ยมันสร้างความต่างไงถูกแต่พี่เชื่อว่าถ้าดูแล้วนานสคิปค่ะ ช่วยคุณได้แต่ว่าถ้ามันทำให้เรารู้สึกได้ว่าดูแล้วเราไม่เชื่อเลยว่าแบบเวลามันผ่านไปไวขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ยินดีด้วยคุณหลงกลคุณเป๊ปซี่แล้วจ้ะ โอ้ยแต่ EP นี้ทำไมไม่เคยพูดถึงน้ำส้ม เอาตรงๆอยากจะพูดอยากจะถามแต่ฉันก็รู้สึกว่าแบบมีความหมั่นไส้กับการบอกเลิกมากกว่า ไม่เพราะว่าบางทีอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างเนาะเพราะว่าเขาจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีน้ำส้มก็ได้ ใช่ ถูกไหมมันเป็นน้ำ เราหิวหรือว่าไง มันจำเป็นต้อง อันนี้ยอมรับจริงๆว่าแบบใครไม่เก็ตแต่ว่าหนูขอใส่มามันเรารู้สึกว่าในฉากเนี้ยพี่เราอย่างที่บอกแหละการบอกเลิกครั้งเนี้ยมันคือการบอกเลิกโดยการที่ไม่ใช่คนเกลียดกันอะเราเลิกกัน เราแต่รู้อยู่แล้วพี่หนูพี่ ไม่เก็บตัวละคร รู้สึกว่าเรายิ่งพอพาวายุมันไปเจอเหตุการณ์เรื่องแม่ตัวเองพี่สังเกตไหมหนูจะบอกจริงๆว่าชีวิตเขาไม่ได้ดีเลยนะแต่ที่เขายังมาหากฤษอะแล้วเขาเอาน้ำส้มมาให้อ่ะคือชีวิตเขาไม่ได้ดีแต่เขายังเป็นห่วงอยู่เลยแล้วในการเป็นห่วงของคนคนหนึ่งเอาพูดตรงแม่มันติดคุกมันยังไม่ได้เอาน้ำเอาอะไรท่าไปให้แม่มันเลยอันนี้มันไม่ได้ควรนะพี่แต่เขาจะเรารู้สึกว่าที่เอาน้ำส้มมาให้แล้วเอาน้ำส้มมาให้2 ขวดอ่ะสุดท้ายไอ้น้ำส้มเนี้ยมันคือความหวังดีของของคนที่แม้กระทั่งมันล่มสลายที่สุดแล้วในชีวิตแล้วจริงๆเอามา2 ขวดคือกะจะดื่มเองขวดหนึ่งไม่อาจจะแบบว่าแล้วพอเป็นน้ำส้มมาให้2 ขวดแล้วเราอัพเองที่รับอะหรือในการโกหกอะถ้าพี่สังเกตอยู่จริงๆมันก็รู้ตัวแล้วมันรู้ด้วยว่าเขาเอามาให้นี่คือความเป็นห่วงของเขานี่คือความรักของเขาที่เอามาให้อ่ะแล้วสุดท้ายที่อัพกินไปขวดหนึ่งหนูจะเป็นสัญลักษณ์ว่าสุดท้ายอัพก็รู้ตัวว่า ความห่วงใยหรือความรักที่ให้มามันรับได้แค่ครึ่งเดียวจริงเขาถึงต้องทิ้งไว้ตรงนั้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจแหละว่ามันอาจจะเพราะว่าปัญหาชีวิตมันเยอะกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันเล็กน้อยแต่ว่าก็อยากใส่ไว้หรือแม้กระทั่งที่พี่บอกแบกไปได้ทุกที่ก็เพราะสิ่งนี้แหละมันก็เนี่ยแบกความรักที่มันเป็นภาระไปด้วยกันน่ะ
ออกมาจากบ้านที่แบบพอไปบอกแม่ว่าพอบอกพ่อแม่ว่าเลิกแล้วนะครับ แล้วมันออกมาแล้วต้องมันคือมันอึดอัดไปหมดอ่ะแต่ก็ต้องเอาแบบ ต้องน้องส้มมาด้วย ใช่คือความรักของคนที่มันปฏิเสธไปมันก็ต้องเอามาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่มีสายลมมาโอบกอดเขาแล้วไง เขาก็เลยต้องไปเอาน้ำส้มมาฉโลมใจ ใส่ลมที่หวังดี แต่ถามว่าก็แต่ก็ไม่ได้แต่ก็แย่อยู่ดีนะก็คือสุดท้ายก็รับความรักไว้ได้แค่ ได้แค่นั้นมันก็ได้ เพราะสุดท้ายตัวก็ไปออกจากตัวเองไม่ได้อะ เนี่ยแล้วถ้าเธอตัดเหลือ40 นาทีเธอจะดูอะไร เธอจะดูอะไรเธอ ตอนแรกพี่ปอนก็ไม่เห็นเป็นน้ำส้มนะ เห็น นึกว่าเป็นชาชัก มันนึกก็นึกว่าชาไทยฉันเป็นคนติดหวานโอ้ยไม่ทันแล้วค่ะไม่งั้นสอบจะขาดนี่เหรอได้อุ้ยน้องเป๊ปสนุกมากแล้วก็มีความสุขมาก แต่พวกเราจะ คุย แค่ชั่วโมงเดียว จริงแล้วคือแบบ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เราคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวจะดึกไปนะไปไงละป่านนี้ ตอนนี้ก็เป็นไร น้องเป๊ปนี่คือแบบโอ้โหอันนี้เอาตรงๆนะพี่เชื่อว่าใครที่มาดูคลิปสัมภาษณ์นี้นะสนุกด้วยแน่นอน เรียกว่าสัมภาษณ์ดีกว่า พูดคุย เมา คุย คุย แล้ว รับระบายอุ้ยแม่ง ร่ำระบาย รับระบายไปซึ่งขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการผลิตชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมา จริง ครับ ๆมันมีความสุขทั้งที่ได้ดูน้องภูมิด้วยนะพูดเล่นพี่ชอบกับการที่พี่รู้สึกว่าฉันไม่เสียเวลาไปแม้วินาทีเดียวกับการดูซีรีส์เรื่องนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริง เพราะว่า ไม่ใช่แค่ acting ด้วยนะ เออ การดีไซน์ฉากเชิงแต่ละบ้านแต่ละ ลายเซ็นจะชัดเจนนะ ใช่แล้วก็ มันเห็นการคิดมาอย่างดีแล้วอ่ะ มันเหมือนกับการที่พี่ต้องบอกตามตรงว่าการดูซีรีส์ของหนูอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ได้อ่านหนังสือแบบจบหลายเล่มมากจริง มันทำให้เรารู้สึกได้เลยบอกว่าเฮ้ย เพราะให้มันนาน ก็จริง ไม่นานเวลานานมากคือมันไม่พี่จะบอกว่าอะไรพี่เป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือ พี่จะเสพงานแบบเนี้ยเสพงานที่เป็นวิชวลที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยชอบงานภาพที่มันสามารถเล่าและบรรยายความรู้สึกอะไรต่างๆนาโดยที่เราสามารถอ่านและตีความได้เองด้วยหนึ่งแล้วก็ยอมรับจังหวะที่ผู้กำกับนำเสนอด้วยหนึ่งพี่รู้สึกว่าการที่งานแบบนี้มันเกิดขึ้นมันงดงามมากเพราะว่าทุกครั้งที่เราดูเราไม่ใช่แค่เห็นตัวละคร เราเห็นภาษาของศิลปะมันทำงาน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากๆขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ขอบคุณค่ะ จะตรงข้ามกันนะพี่ปอนคือแบบไม่ชอบอ่าน ผมกับพี่เจมส์อ่านไม่ออก เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนภาษาไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาฝรั่งเศสแต่เป็นภาษา คน คน เนี่ย ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากกว่านั้น พี่เชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้จะ บ่นว่านาน เป็นบท นานกว่าซีรีส์อีกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อนให้ต้องเป็นแบบอยากมีอะไรจะพูดอีกไหมก่อนนะ ไหนๆก็ไหน มีอะไรที่รู้สึกแบบอยากพูดอันนี้จังเลย ๆไฟนอลทอล์กละ ไม่เราก็อยากให้ติดตามน้องๆทุกคนแล้วก็ตัวซีรีส์เพราะจริงๆอย่างที่บอกแหละพี่ว่าซีรีส์เนี้ยหนูก็ใช่หนูตั้งใจทำมันแล้วก็น้องๆนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจกับเรา แล้วมันเลยเป็นความชื่นชมยินดีของเรามากเลยนะ ทีมงานเราทุกคนเราถึงบอกว่าที่เราเขียน director note อ่ะจริงๆเราอยากให้เห็นว่าหนูไม่สามารถเก่งได้คนเดียวเลยพี่ คืองานที่มันออกมาดีได้คือจากหัวคิดเราแล้วเราขอบคุณพระเจ้าเสมอว่าทุกอย่างที่เราคิดเรามีทีมงานที่พร้อมจะทีมที่พร้อมจะพอร์ต ความคิดแล้วเอามา ใช่ เป็นภาพ แล้วก็รวมถึงแบบนักแสดงที่อย่างที่บอกว่าเราใช้คำนึงกับทีมงานแล้วว่าเราขอบคุณที่เอาของดีของแต่ละคนออกมาช่วยกันคือถ้าเกิดเขาอ่านแล้วเขามีใจเขาจะเอาของดีเขาจะนำเสนอเสื้อไทยอย่างเงี้ยทีมเสื้อผ้าพี่บัวเขาคืออย่างนี้โจทย์หนูมีแค่ว่าเฮ้ยเป็นชื่อไทยเนี่ยน้องไทยบทไทยหนูอยากได้เสื้อที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยทั้งหมดมีแล้วเราก็เป็นเสื้อแบบสายลอยเป็นอย่างนี้หนูตั้งใจเพราะหนูรู้สึกมันกวนตีนนี่มันรู้สึกเป็นแฟชั่นที่แบบดีหนูบอกแค่นี้แล้วพี่บัวก็เลยไปทำกันบ้านแล้วเขาก็ตอนที่เขากลับมาขายหนูทีนึงเขาไม่ได้เอาเสื้อมาขายนะแต่ใช้คำว่าพี่อยากเอาเสื้อมาแปะตามซีนแบบนี้ให้มันรีเลทกันเขาพี่จะว่าเนี่ยฉากเนี้ยพี่ว่างั้นพี่จะเอาเสื้อสันติตัวนี้พี่พยายามจะหาเสื้อที่มันเข้ากับฉากหรือว่าเดย์นั้นๆเดย์ สตีเขาก็ช่วยเราตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันขอบคุณจริงๆว่าพอหนังมันดีได้ด้วยการที่ทุกคนเอาของดีมาช่วย องค์ประกอบ จริงก็เลยอยากให้สนับสนุนไปเรื่อยๆจนถึง EP 12นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่แวะเวียนมาพูดมาคุยกันด้วย ใช้เวลากับพวกเรานานมากเชื่อว่าเป็น ขอบคุณที่มาใช้เวลาคนแก่ นานที่สุดจะสัมภาษณ์ไม่เอา ก่อนจะเริ่ม คุยกันนาน เมากันมาแล้วระดับหนึ่ง เกรงใจนะเกรงใจแต่ เราเอาของอาหารมาก็ว่าจะ แต่มีความสุขมากจริงๆแบบวันนี้ถ่ายรายการกินแล้วกัน เอาล่ะทุกคนพี่เชื่อว่านอกเหนือจากผลงานตอนนี้ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีผลงานต่อๆมาแน่นอนฝากทุกคนติดตามนะครับผลงานของน้องๆด้วยไม่ใช่ของน้องเป็นคนเดียวเนาะของน้องๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมกับการถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์ของศิลปะโดยผู้กำกับที่ชื่อเป๊ปซี่จ้ะคนนี้แหละค่ะบัญชรที่แท้ถูกสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอุ๊ยเราต้องปิดคลิปไหมไม่ต้องปิดคลิปหรอกได้แบบนั้นเนาะ แต่ความต้องคิดเราลง หนึ่ง ทุนนะ สองสามตืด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 กระพวกเดินกระเดียนนะครับต้องหนึ่งทำพร้อมกันหนึ่งสองสามตืดตืด ผมยังลงไม่ได้ก็คุณอันนี้เป็นคนยก ที่มาข้างหลังถ้าระวัง มันไม่มีอะไรด้วยนะป้า